วิศวกรใช้คลื่นเหนือเสียงในการตรวจสอบรอยร้าวหรือรอยตำหนิในเนื้อโลหะแก้วหรือเซรามิกโดยการส่งคลื่นเสียงในช่วงความถี่ 500 กิโลเฮิรตซ์ถึง 15 เมกะเฮิรตซ์เข้าไปในชิ้นงานที่ต้องการตรวจสอบแล้ววิเคราะห์ลักษณะของคลื่นวิธีการนี้นอกจากจะใช้ตรวจสอบประเภทโลหะแล้วยังใช้ในการตรวจสอบยางรถยนต์ที่ผลิตใหม่อีกด้วยเครื่องมือที่ใช้วัดความหนาของแผ่นโลหะสามารถทำได้โดยใช้คลื่นเหนือเสียงนอกจากนี้คลื่นเหนือเสียงที่มีพลังงานสูงยังถูกนำไปใช้ในการทำความสะอาดผิวของโลหะซึ่งใช้ที่มีขนาดเล็กเช่นชิ้นส่วนนาฬิกาข้อมือและแว่นตาเพื่อให้อนุภาคที่สกปรกนั้นหลุดออกจากผิวของโลหะแต่หากปนอยู่ในของเหลวที่วัตถุนั้นแช่อยู่นั่นเองค่ะในทางการทหารมีการใช้คลื่นเหนือเสียงในการติดต่อสื่อสารและตรวจจับการเคลื่อนไหวของเรือใต้น้ำและยังใช้ตรวจจับเป้าหมายได้อีกด้วยค่ะตอนนี้เจ้าที่ว่า35รถนอกเขตอยู่เป็นอยุธยา1720ผู้ข่ายวัดไทยเป็นก็จะรับแจ้งจากกู้ภัยบูรณะ016เรา10ที่เกิดเหตุว40ประชาทิศ16บาดเจ็บหญิง1รายจักรยานยนต์นอกจากนี้ยังใช้เครื่องเหนือเสียงวัดความหนาของผิวโลหะอีกด้านหนึ่งที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงได้ใช้ทำความสะอาดผิวโลหะใช้เชื่อมโลหะเช่นอลูมิเนียม